มาจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้กินสมปลาหน่อยนะคะพี่น้องคะสมปลาหน่อยสมประจำปาดคำเขาแม่จำกันมีหอดปักเขียขึ้นสมว่าจ้ะแบบบ้านๆเลยนี่ค่ะพี่น้องคะซื้อตลาดทุ่งละ20 บาท3 ถุง50มาเคขึ้นแบบบานๆต้องค่อยแซ่บจ้ะมันหอมแล้วก็สมนัวไหมจ้ะไม่เค็มเลยนะเนี่ยสมพอดีแซ่บบักเขือขึ้นบักแห้งหอมแดงลูกโดดเดี๋ยวบักเขือขึ้นเข้ากับสมปลาหน่อยแห้งจ้ะบักเขือขึ้นซอยตะไคร้ใส่หอมแดงบักพริกอร่อยมากหาตอนป่ากันจ้ะนี่
แซ่บหลายเป็นเมนูที่กินย่ำไหนกับบ่เบื่อค่ะสมปลาหน่อยสมปลาจ้อมปักเกลือคืนมันมีอยู่2 หน่วยทำไมมีหลายคนอยู่สิแซ่บพักกันนี่บีบปักเกลือคืนใส่มาค่ะคนเหนียวจำฟินมากครับไปก้อนเขากันจ้ะมองปักพริกอันนี้ประกาศขึ้นเป็นตะเผ็ดแห้งตอนปลามัดเหรอค่ะพี่น้องเราจะนำบอถิงด้วยค่ะเนี่ยเอาไปจำแล้วจะไปซื้อบักเขือคืนมาแล้วก็มาบีบใส่ก้อยเขือคืนกันแล้วก็เอามาใส่กันนะสิเอาข้าวเหนียวจำแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะมันเป็นเมนูที่แบบกินแล้วน้ำลายแตกแห้งค่ะพี่น้องค่ะพบกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า